ครับคุณปอนครับสวัสดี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 ครับโอ้โหกอดด้วยได้ไหมคุณจุงมาคุณจุงกอดด้วยครับหายใจไม่ออกปรบมือในแบงค์ต้อนรับแจ๊สเฟอร์ครับผมโอ้โหตานั่งหน้าเร็วเฮ้ยผมอยากนั่งกับพี่เร็วตัวเล็กอ๋ออยากนั่งกับพี่โอเคแม่สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับแจ๊สเปอร์ครับพี่เมื่อกี้ใครสะกิดอะไรนะเมื่อกี้ใครสะกิดบ้างเลยทำไมเหรอเมื่อกี้ผมมีคนสะกิดมีคนข้างหลังคุณอู๋สะกิดเฮ้ยมึงคิดเองคิดเองคิดเองไม่มีคิดเอง มันหนาวแหละพี่เนี่ยสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับผมไม่ได้รับแจ๊สเปอร์เลยแม่ยิ่งกว่าเสียงเอฟเฟกต์อ่ะใช่สุดยอดเมื่อกี้เนี่ยก่อนเข้ารายการคุณปอนเขารู้อยู่แล้วว่าบรรยากาศรายการเป็นยังไงคุณรีวิวให้เพื่อนๆคุณฟังดีกว่าคือเอางี้ก่อนขอพูดก่อนเลยว่าตอนแรกอ่ะตอนที่ผมเห็นเงากระดานยูทูไนท์อ่ะผมคือมันขึ้นฟีดมาตอนแรกผมก็คิดในใจว่าใครได้ไปอีกวะแต่คือจริงๆตอนแรกเห็นว่าใครได้ไปอีกวะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นวงเราไงแล้วก็แบบเห็นแบบจริงๆคืออยากไปนะเพราะว่าคิดถึงบรรยากาศที่ได้กลับมารายการนี้แล้วมากับแจ๊สเปอร์อะไรเงี้ยก็ดูปุ๊บพอดูเสร็จแล้วก็อ้าววงกูนี่หว่าคือแบบมาเปิดคือคุณยังไม่รู้ตัวเองคือมันเห็น3 คนในรูปไงที่เป็นเงาเพิ่งจุงอยู่ตรงกลางแล้วผมนึกว่าพิกซี่จริงเหรอก็3 คนนะแล้วพอรู้ว่าเป็นตัวเองคุณรู้สึกไงคุณปอนก็อยากเจอพี่เลยคิดถึงมากบรรยากาศสนุกแน่นอนคราวที่แล้วก็มีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นแล้วก็มีมากมายเช่นโกโจสัตรุขอบคุณมากขอบคุณมากมึงมากลางอาณาเขตเราเพื่อนใช่คราวที่แล้วเอางี้ดีกว่าแต่ว่าผมรู้จักแต่คุณไงผมเจอคุณแล้วคนอื่นๆดีกว่าคุณมีวิธีการแบบว่าแนะนำตัวแบบเป็นบอยกรุ๊ปทำไมคุณขับแบบนั้นประโยคติดปากประโยคแบบแนะนำตัวของพวกคุณมันเป็นยังไงไหนมันจะเริ่มจากใครดีมีปะอะไรพี่อู๋ก่อนแล้วปกติแนะนำตัวแบบวงอะพี่แต่มันจะเขินๆหน่อยเพราะว่าไม่รู้ว่าทำแล้วดูดีหรือเปล่าเพราะตอนนี้โอเคได้อยู่ดีได้ตัวแบบวงนะตัวแบบวงปกติสวัสดีครับพวกเรา Jasper ครับผมครับแค่นี้เลยจริงจังแล้วมันดีดอะไรไม่หายมันคือท่าของแจ๊สไม่ค่อยมีเวลาคิดนะพี่ก็เลยท่านี้ไปจริงๆอ่ะสิ่งที่คนพูดในโซเชียลเลยคือพวกคุณคิวยากมากกว่าจะเจอกันกว่าอะไรเงี้ยมันยากไหมหรือว่าพวกคุณทำอะไรกันอยู่ยุ่งเหรอฝ่ายเหรอยากคือมีชีวิตส่วนตัวเป็นของตัวเองครับพี่ได้คุณใช้ได้นะเมื่อกี้ขนาดไปเข้าห้องน้ำยังเข้าไม่ครบคนเลยเอาเหรอทำไมอ่ะใช่ตอนแรกเรียกจุงไปแล้วจุงไม่เข้าด้วยก็เลยได้เข้า3 คนห้องเดียวกันคือไม่รู้คือไม่รู้เวลามันเป็นอุปทานหมู่คือทุกคนลำไส้เดียวกันคือมีคนปวดฉี่ปุ๊บอีกคนนึงก็ต้องตามไปด้วยแต่งงดิไม่คือที่ผมจะบอกก็คือเวลาสมัยคุณเรียนมัธยมกันอ่ะเวลาคุณจะไปห้องน้ำอ่ะคุณชวนแก๊งหรือเปล่าใช่มันต้องชวนกันไปด้วยไม่งั้นฉี่ไม่ออกเหตุการณ์มันจะเป็นแบบเฮ้ยมึงปวดฉี่วะไปห้องน้ำใช่มันเป็นฟิลแบบว่าไปห้องน้ำด้วยพวกคุณก็เป็นอย่างนั้นพวกคุณก็คือชวนไปห้องน้ำด้วยกันใช่ครับก่อนกันไปเป็นกลุ่มก้อนนะพี่พวกคุณเจอกันปกติไม่ทำงานคุยเรื่องอะไรกันคือส่วนใหญ่แล้วพวกเราจะชอบ Deep Talk ครับ Deep Talk ใช่ Deep Talk เลยถามสตาร์ดีกว่าสตาร์ไม่ได้พูดเลยพูดหน่อยเลยคุณสตาร์คุณพูดหน่อยมันจะตื่นเต้นอยู่ส่วนใหญ่เราก็จะดีพอกันครับพี่คุยจริงจังครับคุณพูดเหมือนปอนพูดเมื่อกี้เลยครับดังนั้นประเด็นที่พูดคุยเรื่อง Deep Talk คุณคุยเรื่องอะไรเฮ้ยวันนี้เป็นยังไงจริงๆแล้วเราจะชอบถามถึงความพร้อมของแต่ละคนกันครับพี่ใช่ก็คือเวลาเราออกกองอะไรอย่างเงี้ยแบบถ่าย MV อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องถามความพร้อมของแต่ละคนใช่ไหมพี่อย่างพี่ปอนเนี่ยพร้อมยังพร้อมแล้วเสียงเนี่ยปังปอนพร้อมแล้วอาเชนพร้อมแล้วซานต้าพร้อมแล้วแฟนคลับพร้อมยังเอาไม่เหมือนที่เตรียมไม่เลยพี่เอ้าทำไมบางยังไงเมื่อกี้กูพูดทุกคนแล้วไม่มีใครพูดชื่อกูเลยลืมคนเดียวกูจะรีบส่งเกินขอใหม่ได้ปะพวกมึงมีกัน3 คนมั้งไม่คือเวลาจะทำอะไรพวกผมจะชอบทำแบบเช็คชื่อเช็คชื่อนิดนึงครับพี่แบบตอนแบบอยู่หน้ากองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็แบบปังปอนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราวนมาตรงนี้แหละเพราะเดี๋ยวว่าจะมีไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่แล้วเนี่ยเหรอคือที่เรียกว่า Deep Talk เฮ้ยพวกเรามา Deep Talk กันดีกว่าปังปอนพร้อมแล้วไม่คือเป็นการเริ่มก่อนเข้าประเด็น
ก่อนเข้าประเด็นลึกๆก่อนเข้าประเด็นลึกๆ ไอ้เรื่องเนี้ยกูไม่เริ่มมัน จริงเหรอมันเริ่มต้นมายังไงไอ้เรื่องเนี้ยวิธีการเช็คชื่อเนี่ย วิธีการเช็คชื่อนะครับพี่ปอนต้องเป็นคนเล่าพี่ เริ่มจากพี่ สรุปเราคุยเรื่อง Deep Talk หรือว่าคุยเรื่อง แล้วแต่ ตัวเลย ผมสมาธิสั้นอยู่แล้วคุณไปไหนผมไปด้วยอยู่แล้ว งั้นเอาเรื่อง Deep Talk ก่อน Deep Talk ก็คือคุยเรื่องแบบว่าการมาเจอกันอะไรเงี้ยอยากให้แบบวงเราแบบเป็นยังไงต่อทำยังไงนี่เข้าสู่โหมดสาระ เอ้ย จริงจังเลยจริงจังเลย ล่าสุดที่คุยเรื่องดีท็อกที่คุยกันก็คืองานสงกรารที่เราไปกันเราก็มาจับเข่าคุยกันว่าเฮ้ยจุงทำไมชอบถอดเสื้อวะ อันนี้น่าสนใจ ใช่ป่ะ ทำไมเขาหลดเสื้อพี่ตูครับ คือผมไม่ได้ชอบถอดเสื้อ คือ อารมณ์มันพาไปใช่ไหมคือจริงๆอ่ะเราอ่ะ ไม่เลยเอาเดี๋ยวมันไม่มีเรื่องคุยไง มี จะบอก ไปเรื่อยๆ จะบอกเลยว่า ไม่ต้อง คือเราถามมันจริงๆจุงแบบเฮ้ยจุงทำไมชอบถอดเสื้ออย่างเงี้ยจุงเลยให้คำตอบว่าโหพี่ทั้งปีเนี่ยผมรอช่วงสงกรารแค่แบบแค่ช่วงเดียวเลย ผมฟิตหุ่นมาทั้งปีเพื่อช่วงเนี้ยให้ผมถอดเถอะอย่างเงี้ย ก็ทำวงมาตั้งหลายปีแล้วก็ขึ้นคอนแบบสงกรานต์อ่ะ เจอกันปีละครั้งอ่ะ ก็รู้สึกว่า โอ้เศร้าเลย ไม่หมายถึงแบบคือเรา จังห แบ วะ บ จะได้ขึ้นเวที ใช่แบบ เออ เวทีใหญ่ๆเนี่ยมันจะมาแบบช่วงแบบเฟสติวัลแบบสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไหนๆก็แบบเขาเรียกว่าอะไรคืนความสุขให้ประชาชน ใช่ไหม ไม่แต่เราก็ดีไงเพราะว่าวงเราจะได้แบบมีจุดขายของแต่ละคน ไม่คือแบบผมอะหล่อเลี้ยงแฟนคลับที่เป็นประเภทมามีไง อันนี้มันจะเชื่อมมาต่อเนื่องไปที่ฉายาเวลาเราเรียกกัน แล้วก็เชื่อมมากับเมื่อกี้ด้วย ไอ้สคริปต์นี่ยังจำเป็นอยู่ไหมพี่ จำเป็น พี่ปอนต่อ คือดำเนินรายการได้เลยนะคุณบอล เอ้ยขอบคุณครับ ต่อเนื่องเลย ครับ ยังไง ก็คือ ทายาท จริงๆแล้วพวกเราอ่ะจะมีฉายาที่ตั้งให้กัน เริ่มจากคนแรกจุงก่อนเลย JS ปีเรียงกันจุงจะเป็นคนจริงเรียกว่า The Real The Real The Real ใช่เพราะเวลาเขาคุยงานอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบ จริงจัง จริงจัง จริงจังเด็ด เป็นอยู่ ขาด เป็นอยู่ด่านหน้า อยู่ด้านหน้า อย่างเด็ดขาด เด็ดขาดแบบตัดสินใจตุ๊ก ใช่ จริงจังใจจุกเด็ดขาดเล็กคือไปโพะอะไรอย่างงี้ไหม โชะเลย โพะชัดเลย คือไปหมดเลยนะ คือเรื่องถอดเสื้อด้วยมันต้องเป็นคนจริงจริงๆอ่ะ เด็ดขาดแล้ววันนี้กูจะถอด พวกผมมาเป็นคนขี้เขินกัน ใช่ สามคนเราจะไม่ถอดแน่นอนแต่นี่เขาเป็นคนจริง ไม่จะเปิดมาซิกแพคเรียงเป็นอย่างนี้เลยนะแบบ ไม่เชื่อ ซิกแพคเนี่ยเรียงตั้งแต่ตัวนี้ถึงคอเลยอะ โอ้บากิปะเนี่ยโอเค ส่วนคนนี้เป็นพี่คนโต เราเลยเรียกว่า Big Bro Big Bro Big Bro แบบ Big Bro ครับผม พี่ใหญ่เป็นพี่ใหญ่ ใช่ส่วน ส่วนอันนี้เป็นน้องเล็กมักเน่ของวง เขาบอกเป็นแบบเป็นคิวตี้อะเราเรียก ไม่เด็กเรียกว่า เด็กคิ้ว เด็กคิ้ว คิวตี้อาจจะไม่ใช่ เด็กคิ้วเพราะว่า ครับ คือเขาจะชอบแบบเขาชอบจริงๆเขาชอบเป็นเพลงแบบสายร็อกแต่ว่าเขาทำตัวน่ารักบวกกับหน้าตาของเขาน่ารักอย่างเงี้ยวันนี้เขายังทำหน้าม้ามาเลย พี่หูมีอะไรจะพูด เขาจะพูดหลังมัน ขอบคุณครับ อะไรกันอ่ะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าคืออะไร ไม่ก็เลยเราจะเรียกแล้วเราเวลาเราจะเข้าเซตก็จะกดแบบ The Real พร้อมแล้ว จุงช้าไปปกติเรา energy ไม่ถึง มันต้องเร็วๆเลยใช่ไหม The Real พร้อมแล้ว Big Bro พร้อมแล้ว Cutie ชื่อผิด เด็กคิ้ว พร้อมแล้ว แล้วผมจะมีฉายาอะไรผมจำ คือหลายๆ คนจะรู้ว่าเขาเบี่ยว โอ้โหสายเดียว ใช่ ชอบการ์ตูน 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 แม้แต่เล่นแบบอะไรเขาก็ยังเบียวอยู่ พูดอะไรออกมาก็เบียว ก็เลยฉายาว่าเบียว ใช่ครับ ตรงๆเลยเดียวเลย เบียว เบี้ยวพร้อมแล้ว ใช่ เบี้ยว เป็น พร้อมแล้ว แล้วเวลาเราถ่ายทำอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราเสร็จแล้วเนี่ยเราจะตะโกนถามหน้าเซตเป็นแบบสุดท้าย เช่นแบบผู้คนบอกพร้อมแล้ว หน้าเซตพร้อมยังเราจะต้องพูดพร้อมกัน 4 คน1 2 3หน้าเซตพร้อมยังนี่เข้าใจไหมฮะ พวกคุณรวมตัวกันมันถูกต้องแล้วใช่ไหม ผมว่าก็ดีนะ คุณยังลังเลกันอยู่เลยความหมายของวงคุณดีกว่า ครับ แจสเปอร์มันหมายถึงอะไร ไม่แต่แฟนคลับทุกคนรู้แล้วว่าตอนแรกอ่ะยังไม่ได้ก่อตั้งแจสเปอร์มี 2 คนนี้ใช่แล้วก็แซนต้าก็เพิ่งเข้ามาค่ายแล้วบอลกับแซนต้าสนิทกัน
ใช่ครับ ผม ใช่ ก็เลยตอนแล้วมี 3 คนก็เพิ่มมาเป็น 3 คนอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะมีคอนเสิร์ตVR คือเราละกันอู๋เต้นกับปอนอย่างเงี้ยแล้วก็พี่ถาเขาเห็นว่าอู๋เต้นได้ ครับ ใช่ก็เลยเพิ่มอู๋มาเป็นคนที่ 4 ใช่ครับ ไม่ใช่แค่เต้นได้ร้องได้ด้วย ใช่ ความสามารถครบครันพร้อมที่จะเป็นไอดอล นี่ อันนี้ให้คนอื่นพูดดิ แต่ก็ได้แหละแต่ก็ได้แหละ เนี่ยคุณ อ๋อคุณพูดถึงโอ้ ใช่ใช่ใช่ โอเค แต่ว่าตอน จะอวยกันเอง แต่ว่าตอนแรกสุดอ่ะคือพี่ถาเขาอยากจะทำเป็นแบบเป็นบอยแบนด์อะไรอยู่แล้ว แต่ว่าเขายังคือเขาอยากให้ผมมาทำกับจุงตอนแรกคือมีกันแค่ 2 คนเลย มีแค่ ตอนเริ่ม 2 ต้นคือเราก็เต้นด้วยกันมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาอะไร ครับ เงี้ยแต่ว่าในการที่เราจะทำบอยแบนด์จริงๆอะมันต้องมีสมาชิกแบบไม่ต่ำกว่า 3 คนอะไรอย่างเงี้ อ๋อย เหรอมันเป็นเหมือนเป็น มัน ฟิล เป็น ของ มัน มัน เป็นเหมือน เนาะ คอนเซปต์อะครับใช่ครับแล้วตอนนั้นซันต้าเพิ่งเข้ามาพอดี อ่า พี่ถาเขาก็เลยแบบวางคอนเซปต์ไปแล้วว่ามี 3 คนตอนแรก ยุค แต่ ยิกกันจังเลย แต่พวก อยู่ก็ไม่เคยเห็นด้วยเหรอโอ้ เดี๋ยวอันนี้ค่อยเล่าให้ เดี๋ยว ฟั ค่อง ยเติมเดี๋ยวค่อยเติมแต่ว่าตอนนี้เราก็คุยกันว่าแบบพอมันเป็น 3 คนอ่ะมันน่าจะเหงาไปอะไรสักที นู่น โอเคตีเลย ก็เลยเอาไป ครับผม ก็เลยคิดว่า 4 ดีกว่า ก็เลยคิดว่า 4 ดีกว่า แต่ตอนนั้นอ่ะพี่อู๋เพราะเคยเห็นคลิปพี่อู๋ตีลังกา แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาแบบเรื่องสกิลอ่ะเขาเต้นได้ขนาดไหนเพราะไม่เค แต่ ย เห็ เห็ น น เขา เขา ตี เต้น ลังกา ตีลังกาคือโห นี่ ด คื จ อ ริง การเลือกสมาชิกเนี่ยแจสเปอร์ ก็คือคนที่ เฮ้ยอันนี้มันตีลังกาเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ คนที่ตีลังกาได้คน โอ้ย ที่ เขา เต้น ตี ได้แน่ ตี นอน โหดมากพี่คนเนี้ย คนที่ตีลังกาได้คือคนที่เต้นได้ ใช่พี่แต่ว่าเดี๋ยวจะเลิกตีแล้วครับ ทำไมอ่ะ คอเคสครับ ไม่แล้วในคลิปเขาตีลังกาทำไม เขาแข่งเต้นมาก่อน อ๋อ เป็นการแข่งเต้น ผมนึกว่าแบบอยู่เฉยๆแล้วก็ตีลังกา จนอย่างที่พี่อู๋เล่าไปว่าเรามีแฟนคอนที่เป็นซีรีส์ VR อะไรอย่างเงี้ยแล้ว อ่า เราเต้นกับพี่อู๋เสร็จปุ๊บทีนี้พี่ถาก็มาถามว่าบอลว่าอีกคนนึงอ่ะเป็นพี่อู๋ดีไหมถ้าเกิดบอลโอเค พี่จะเอาเลยผมก็บอกว่าเอาเลยพี่ถ้าเกิดพี่มีพี่อู๋ด้วยวงเราแบบสมบูรณ์แน่นอนแล้วตอนนั้นก็เลยเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นที่คุยกัน มันก็มาจากชื่อเราแหละครับ J A S P แต่ว่ามันถ้าเกิดเป็นพูดอย่างเงี้ยเป็น Japs อย่างเงี้ยมันไม่เท่นะ Japs โอ้เย่พวกเรา Japs มันไม่ได้ สวัสดีครับพวกเราจัด มันดูไม่จบคำนะดูไม่จบคำนะ ดูแบบเฮ้ยอะไรก็มีอะไรบางอย่าง พวกเรา Japs เขาก็เลยแบบโอเค คิดมาแล้วว่าเขาก็เติมให้ขำอร่อยจังเลย เหมือนไอ้บอลพี่วันนี้ไปมันมีก่อนหน้านี้มีหนึ่งที่ที่ไปมาก่อน เหมือนไอ้ปอนมันเก็บแรงมาเพื่อนที่นี่เลยอะ ขอบคุณมากคุณบอล ช่วงนี้อาจจะพักผ่อนน้อย พักผ่อน แต่ว่าคือการมาเจอพี่มันก็เป็นเหมือนแบบการพักผ่อนอย่างหนึ่งแต่พอจบงานไปอาจจะเหนื่อยเหมือนเดิมเราเล่น โอเค ก็เลยกลายเป็นแจสเปอร์ ครับผม แจสเปอร์ โอเค ผมว่าจริงๆ พวกคุณอยากเป็นแบบบอยแบนด์อยู่แล้วป่ะ คุณปอน คุณจุงอยากมีวงอะไรอย่างงี้มาก่อนหน้านี้ มีความอยากมีวงเป็นแบบบอยแบนด์อะไรเงี้ยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ กูพูดเยอะแล้วพูดบ้าง คือก่อน คุณจุงบ้างคุณจุงบ้าง คือแบบก่อนหน้านี้ทุกคนมีฝันครับ มีฝัน ทุกคนมีฝันคือแบบถ้าพูดถึงแต่ละคนเนี่ย อืม คือเริ่มจากปอนก่อน ครับ ปอนเนี่ยเขาเคยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมี passion กับสิ่งนี้มาก่อนเขาเต้นมาโอ้โหนานมาก แล้วก็เคยแบบออดิชั่นอะไรต่างๆนานาคือแบ ครับ บ ค่อนข้างผ่านอะไรมาเยอะ ใช่ครับ ประสบการณ์ดีๆมาเยอะ ครับ ส่วนซันต้าก็เคยแบบไปเข้ารายการที่ เป็นเทรนด์ที่ แบ เกา บ หลี เซิร์ฟเวอร์ที่เกาหลีมา ครับ ส่วนพี่อู๋ก็คือเป็นแบบเป็น เป็นนักเต้นมา เป็นนักเต้นมาก่อ เป็นนักเต้ น น ถ้าแบบดูคลิปเก่าๆของพี่อู๋อะไรเงี้ย แล้วของ ก็จะเต้น จุง มา อะ ก่อน ของจุง ผมก็จะไปเคยไปประเทศจีนมาก่อนของต้าก็จะเป็นแบบของเกาหลีใช่ไหมครับ อ๋อหมายถึงว่าคุณก็ไปฝึกอะไรแบบนี้มา เป็นเด็กฝึกที่จีนเป็นเด็กฝึกที่จีนใช่ครับ จริงๆก็ให้ทุกคนเล่าแบบสักนิดสักหน่อยเกี่ยวกับเรื่องราวตัวเองแล้วกันแบบว่าเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ย ความ เพราะว่ามันอาจจะมีหลายๆคนที่ไม่รู้ไง อ่ะเอาต้าก่อนก็ได้ ต้าก่อน ต้าก่อนแล้วกัน กลัวยาว อันนี้รู้จักมานานแล้วก็ ครับ ลองดู ก็เลิกจมูกมีอะไรติดหรือเปล่า อ๋อคันเฉยๆครับพี่ แหมไม่ได้เลยนิดหน่อย ครับก็จริงๆอ่ะผมมาเริ่มชอบเต้นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยครับผมตอนนั้นชอบดูศิลปินเคป๊อปใช่ครับผมช่วงนั้นชอบ BTS มาก ก็ดูมาแล้วก็ชอบเต้นมาเรื่อยๆครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปแข่งขันรายการใช่ครับ ครับ ใช่ฮะก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ผมเริ่มชอบเต้นมาใช่ครับ ก็เหมือนกันครับก็ชอบ BTS เหมือนกันครับ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบเดินไปข้างหน้า แล้วก็ไปขึ้นรถไฟ ใช่ผมชอบ MRT ใช่ ผมชอบ BTS ผม ไม่ ชอบ บาง MRT ที ไป บางทีมันคนละสายก็ต้องลงไป MRT บ้าง ใช่ มันก็ต่อรถไปหลายทางแล้วมันไม่ติดด้วย ใช่ แล้วรถเมล์ได้ไหม วันนี้ พี่ ขอบคุณแจสเปอร์มากเลยครับ เฮ้ย ผมไม่อยากรู้ที่มาศิลปินอยู่เลยพวกคุณเป็นคนยังไงกันวะ หมายถึงว่าในวงจริงๆ แล้วแต่ละคนมีคาแรคเตอร์แบบไหน ใครเป็นคนยังไง ใครขี้เล่นขี้กวนเมื่อกี้เดี๋ยวเรียวผมรู้ไปคนหนึ่งแล้ว คุณจุงคุณจริงจัง ผมเป็น ชอบถอดเสื้อจบ เป็น มา เบียว เบี้ยวเฮ้ยคุณเป็นคุณ เอา ชอบถอดเสื้อจบเลย คือ จบ คาแร เลย คเตอร์ให้นะ
ไม่คุณยังชื่อโกโจซารุอยู่ปะตอนนี้ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นธีรกิจเทียนลีหมายถึงในแกร็บไงที่คุณบอก คุณเปลี่ยนแล้วเหรอ เปลี่ยนแล้วครับ เอาเหรอทำไมอ่ะ ก็คุณทีมันออนไปแล้วผมก็ตั้งชื่อธีรกิจเทียนลีหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วล่ะ เป็นคุณธีรกิจเทียนรีแทน เทียนลีครับ โอเคพูดผิดไม่ได้พูดผิด อย่าเลย แล้วคนอื่นๆเป็นยังไงคุณอู๋เป็นยังไงในวงบุคลิกของคุณเป็นยังไงเป็นรุ่นพี่เป็นพี่คอยแนะนำวงหรือไง ต้องให้น้องๆพูดไหมครับเนี่ย ก็ไอ้ตาตาพูดดีกว่านี่ตาตา ตา จะ ตา พู พู ด ด ได้ดีมาก พูดถึงพี่อู๋แล้วกันพี่อู๋เหรอครับพี่ ครับ พี่อู๋เขาเป็นคนที่มีความเป็น คุณปอนขำอะไรอ่ะ ผมก็พูดต่อ มันอยู่ในหัวอยู่ในหัว พี่อู๋มีความเป็นผู้นำครับ ครับ ใช่พี่อู๋นี่ โอ้โหสายตามึง จริงจังพี่จริงจัง จริงจังยัง คือเขาเนี่ยเป็นคนที่ อ๋อ มีความเป็นผู้น ครับ ำโตที่สุดในวงแล้วคนเนี้ย อืม ใช่เวลาเขาพูดอะไรก็จะมีสาระครับ เหรอ โอ้โห ลองยกตัวอย่างพี่ไป ที่รถไฟเมื่อกี้พี่ว่ามีสาระบ้าง ก็หนักอยู่เหมือนกันนะไม่แต่คุณได้คำแนะนำอะไรไหมสมมติว่าเขาเป็นรุ่นพี่เขาแนะนำอะไรดีๆให้คุณไหม โอ้ยเยอะพี่ มีบ้างจริงๆ เยอะ มีบ้างอะไรที่คุณจดจำบทเรียนได้จากคุณอู๋ โอ้โหพี่ถามโคตรจริงจังเลย แต่วันนี้จากการคุยเราจะมีสาระกันบ้างมาหรือไม่น่ามีเลยโดยจากทรงอะ ที่ผ่านมามีแล้วยัง ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลย มีบ้างมีบ้าง มีบ้างอย่างนี้ไหม พอมีอยู่พี่ว่ามีอยู่ นี่ผมระหว่างรอเนี่ยผมก็ถามจากคนดูแหละว่าเขาอยากรู้อะไร ผมเอาถามคำถามง่ายๆดีกว่าคอนเสิร์ตมีเมื่อไหร่ อุ้ยพี่ถาม ไม่รู้จะมีหรือเปล่า แป๊บหนึงคอนเสิร์ตมีเมื่อไหร่ เหมือนถามตรงไปสู่ทีมงาน ใช่ โอ้พี่อู๋คุณรู้อยู่แล้ว อ้าว แต่ ตอน แต่ยังพูดไม่บ มี อก เมื่อไหร่พูดง่าย อนาคตนะ ๆ อืม เอ้า โอ้ ถ้ามีคอนเสิร์ตพวกคุณอยากอะไรหมายถึงว่าคุณมีความตั้งใจอยากทำอะไรเป็นพิเศษ อยากเต้นครับ จริง อยากเต้น อ๋อ ใช่เคนคุณก็ต้องเต้นนะเนาะ แต่ยืนร้องเพลงเฉยมั้ง ไม่แต่จริง ๆ แล้วคืออ ม ถ้าเกิดพูดถึงผมว่าทุกคนใน 4 คนเนี้ยคงคิดเหมือนกันว่า ถ้าสักวันหนึ่งเรา 4 คนได้แบบได้ขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันนะมันคือการแบบเติมเต็มความฝันที่พวกเราตั้งใจทำมาสิ่งนี้ได้อย่างเต็มที่แล้วก็สำเร็จแล้วจริง ๆ ครับ คือเหมือนกับว่าพวกเราชอบคืออย่างที่เล่าไปว่าพวกเรา 4 คนอ่ะชอบสิ่งนี้มาตั้งแต่ก่อนที่จะแบบเข้าวงการบันเทิงแล้วอะไรเงี้ยซึ่งผมมั่นใจว่าความฝันของใครหลาย ๆ คนคือการได้แบบได้มีบอยแบนด์แล้วก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับบอยแบนด์ซึ่งผมคิดว่าถ้ามันมีวันนั้นมันคงเป็นการสานความฝันของพวกเราได้แบบได้จริง ๆ ในวันนั้นใช่นี่สาระ รอดูกดดันทีมงานได้กดดันทีมงานเมื่อไหร่ แล้วถ้าถามว่าเมื่อไหร่อย่างเงี้ย เออ ถ้าตอบง่ายๆก็คือตอนเนี้ย Jasper Day มาใช่ไหมครับ ตอนนี้เรามีเพลง 4 เพลง ซึ่ง 4 เพลงมันไม่พอ นึกออกไหม นึกออกไหมมันเล่นคอนเสิร์ต4 เพลงแบบฟังกันแค่นั้นเองเหรอ คือจริงๆ เพลงอาจจะพอแต่คิวซ้อมอาจจะไม่พอครับพี่ ติดตรงนั้น เป็นเรื่องบริหารจัดการแล้วกันอ่ะ ใช่ ว่ากันไปในอนา เดี๋ยว คต มีสัก 10 เพลงค่อยว่ากัน โอเค คือจริงๆโอ้ ทุกคนเชื่อผมแต่ว่า มันไม่ได้ยาก ทำได้ ขนาดนั้น ทุกคนเชื่อผมแต่ว่าทำได้ 10 เพลงภายในเวลาไม่นานเนี้ย ทำได้ อูคิดไว้แล้วนะว่าถ้ามีคอนเสิร์ตจะร้องเพลงอะไรแบบ อยากร้องเพลงหนึ่งเลย เพลงอะไรพี่ พี่เคยฟังเพลงไอ้นี่ไหมครับไอ้มา4 คน คุณอยากร้องเพลงนั้นเหรอ 4 คน เฮ้ยก็เดินเรียง อ๋อ มาเลย คือไอ้มา4 คน ใช่ครับ โอเค ความฝันคุณยิ่งใหญ่มากเลยคุณเดียว ก็อูจะบอกพี่อีกเรื่องหนึ่งครับสิ่งที่เวลาพวกเรา4 คนอยู่ด้วยกันแล้วชอบทำอ่ะคือสิ่งที่ทำเมื่อกี้แหละที่แบบยุกยิกเมื่อกี้คือการสะกิด ใช่ พวกคุณชอบสะกิด ครับ สะกิดใช่เข้ามาก็สะกิดกัน บน ใช่ บนสเตจก็สะกิด ใช่ คุณเต้นอยู่อย่างเงี้ยแล้วมีอย่างงี้เหรอ เต้นพี่ใช่ มี เต้นอยู่ใช่ไหมปุ๊บมีคนสะกิดปุ๊บนี่ อันนี้มีคนเห็นปะในนี้มีคน น่าจะมีคนเห็นแฟนๆน่าจะเห็น มันเกิดขึ้นยังไงวัฒนธรรมนี้มันมายังไงเขาเชื่อนี้มันถูก พี่ลองมองหน้า4 คนแล้วพี่ว่ามันเริ่มต้นมาจากใคร จุง จริงเหรอหน้าผมเป็นคนอย่างนั้นเหรอ ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงมีคนมีพิรุธอยู่คนหนึ่งกระดิกเท้าคุณหรือเปล่า ฉันเองครับ คุณเริ่มยังไง คือ ทำไม คือ เหตุการณ์เป็นยังไง คือผมแบบไม่รู้เหมือนคือผมก็ชอบแกล้งกับเพื่อนๆสมัยโรงเรียนอยู่แล้วเล่นกัน แบบสะกิดคือปกติสะกิดมันก็มีคนที่แบบไม่รู้จริง ๆ แล้วรู้จริงๆว่าใครสะกิดใช่ไหมล่ะ เฮ้ยใครวะ ใช่แล้วพอเหมือนกับพอโตมาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าก็เล่นกับพวกแก๊งเพื่อนๆในค่ายในอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่าถ้าสะกิดอ่ะมันแกล้งจะเป็นแบบใครสะกิดเช่นแบบสมมติไหนลองดิโอ๊ย ไวโพสตก ไวเลต อ๋อ ขอบคุณได้ คือหมายถึงว่า เงียบกริบ ไม่น่าเล่นเลยพี่เอ้ย เมื่อกี้เล่นอะไรนะ โอ้ผมขอโทษเมื่อกี้คืออะไรนะไวโพสตกไวเลตไม่ใช่ไวโพสไวเลต
ไม่ต้องย้อนกลับมาเลยพี่ อยากขยี้ แต่สกิดนี่คือสนิทกันถูกป่ะถ้าเริ่มสกิดนี่คือสนิทกันแล้ว ใช่ครับ ใครจะไปสะกิดคนที่ไม่สนิทไม่ใช่เมื่อกี้มีคนอยู่ตรงตึกนั้นมั้ยน่ะพี่ คุณสกิดผมเห็นอยู่ คือความสนุกของการสกิดมันคืออะไรอ่ะ มันคือแบบว่าได้เล่นรีแอคอย่างเงี้ยเหร มั อน คือเล่นรีแอคแล้วแบบว่าใช่ป่ะ พวกคุณน่าจะทำงานเหนื่อยมากแหละ เหมือนแบบว่าได้พักผ่อนซะหน่อยก็สกิดเล่นกันอะไรกัน พี่อยากรู้ไหมครับว่าพวกผมทำไปทำไม อยากรู้ พวกผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ อยากรู้เหมือนกัน อยากรู้เหมือนกันพี่ บางทีก็ลามไปไอคอนไลเซอร์คอนเสิร์ตบางทีก็ลามไปศิลปินคนอื่นด้วย อ๋อเหรอ ใช่ คนอื่นก็ตั้งสะกิดกันอ่ะ 20 กว่าคนก็สะกิดไปเรื่อยๆ ต่อยอดไปเป็นแถวๆ ช่วงไลฟ์แล้ว เอางี้ดีกว่า ปล่อยเพลงใหม่ เป็นยังไงบ้างกับเพลงนี้ ความท้าทายของเพลงนี้เป็นยังไง เราพูดถึงซิงเกิลล่าสุดเลิฟซีนนะ ซันต้ามาลองบ้าง ซันต้าคุณลองให้หน่อย ครับผม ปล่อยเพลงเป็นไง คุณรู้สึกไงบ้าง โอ้จริง ๆ รู้สึกอย่างแรกเลยดีใจมาก ๆ ที่เห็นกระแสตอบรับ ครับ จากแฟนๆใช่ครับผม อืม ดีใจมาก ๆ แล้วก็เอ่อเหมือนคุ้มค่าเหนื่อยของพวกเราเนอะ ใช่ ที่เห็นทุกคนชอบในเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า ทุกคนตั้งใจมาก ใช่ ครับพี่จุ๊ เพราะว่า MV นี้แบบเหมือนรู้สึกว่าเหมือนแบบเราคิดกันมาดีอะไรเงี้ยทั้งแบบโปรดักชันครับ อะไรแบบมีอยู่ดีๆ ก็มีแบบมีชิปขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไรเรือ เรือ มีเรือมีม้ามี CG มีโรบอทอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็น MV ที่ผ่านกระบวนการคิดมาค่อนข้างเยอะ แล้วรู้สึกภูมิใจ ใช่ครับผ ใช่ไหมครับ แล้วก็ คุณทีรู้สึกไงครับ มึงไม่ได้จะมาเล่นมุกกู ไม่ เรือกูใช่ไหมครับผมก็จริง ๆ รู้สึกแฮปปี้มาก ๆสำหรับเพลงนี้ก็คือถ้าเกิดพูดถึงเรื่องเพลงทีสี่ 4 ของเราอ่ะคือเราเคยมีประชุมแล้วก็มีคุยกันตั้งแต่ช่วง Big Mountain ปีก่อนแล้ว คือเพราะเขาช่วงสิ้นปีที่แล้วเราพยายามตั้งใจวางแผนไว้ว่า ปีนี้เราอยากจะมีเวลาให้กับ Jasper มากขึ้น อย่างก็ตอนช่วงเดือนกุมภาเราก็มีโอกาสได้ขึ้นไ a เซอร์คอนเสิร์ตไปแล้วที่ขึ้นในฐานะ Jasper แล้วก็มีได้ปล่อยเพลงนี้ออกมา ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ผมอยากแบบให้เห็นถึงเพอร์ฟอร์แมนซ์ของพวกเรามากขึ้นด้วยครับผมในแบบในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอีกคาแรคเตอร์หนึ่ง เมื่อกี้พี่โอ๋จะพูดด้วย พี่โอ๋พูดด้วย ผิว จริง ๆ ดีใจที่ได้ปล่อยเพลงนี้ไป แล้วก็ดีใจที่แฟนๆชอบ เพราะว่า ครับ เราทุ่มเวลาของเราแบบแบ่งเวลาที่แบบมันมีแกลบว่างตรงไหน เวลาว่างตรงไหนเราจะเอาไปซ้อมตลอดเลยอย่างเช่นวันสงกรานต์13-45อย่างเงี้ยครับเราก็จะมาซ้อมก่อน แล้วก็ใครที่อยากไปใช้ชีวิตส่วนตัวก็เดี๋ยวค่อยไป เพราะว่าเราถ่ายมีวันที่ 16 ใช่ 16 ก็ แต่ คือ ว่าคือหลังสงกรานต์เลยอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ วันที่เราลงสตอรี่พร้อมกัน 4 คนนั่นแหละครับ ใช่ ใช่ครับนั่นแห แต่ ละ แต่เราไปเที่ยวก่อนวันหนึ่ง เอาเหรอ เที่ยวไหนอะ เที่ยวไหนอะเธออยากรู้ ฮะ เที่ยวสงกรารเนี่ย เที่ยวสงกรารด้วยกันวันหนึ่ง อ๋อวันนั้นใช่ไหม ก่อน MV ประมาณ 3-4 วัน โอเค ครับ โอเค คอนเซ็ปต์ของเพลงนี้เป็น ครับ เซ็กซี่แล้วก็ความรัก ครับ มันมีที่มายังไงครับพวกคุณมีส่วนร่วมไหมหรือว่ามันทำงานกับสิ่งนี้ยังไงบ้างครับ คือจริง ๆ แล้วถ้าเกิดได้พูดถึงคอนเซปต์เพลงก่อนเลย ก็คือจริง ๆ อ่ะในความหมายของพวกเราสำหรับเพลงนี้มันคือการที่เราอยากจะสื่อสารในด้านความรักออกไป ครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าถึงแม้ว่าเพลงมันอาจจะมีเนื้อหาที่แบบอย่างนั้น แต่ว่าเราไม่ได้มีแบบ drive หรือว่า ไม่ได้เจตนา เจตนาที่จะให้มันเป็นแบบให้มันสื่อสารไปในทางนั้น แต่ว่าอยากจะให้แบบมันเป็นในเรื่องของดนตรีกับเพอร์ฟอร์แมนซ์มากกว่า เพราะว่าตอนช่วงที่เราซ้อมกันเนี่ยพอเราเลือกเพลงเนี้ยพอเราได้เปิดแบบกับลำโพงดังๆอ่ะที่เป็นลำโพงแบบห้องซ้อมเต้นอ่ะ คือเพลงมันแบบมันสนุกมากๆจริงๆคือมันจะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่แบบเวลาอยู่ในฮอลล์หรือเวลาแบบคนมาดูเพอร์ฟอร์มอะไรเงี้ยมันจะสนุก กับ ใช่ครับ กับคนเต้นเองด้วยก็รู้สึกสนุกไปกับเพลง ใช่พอแบบพูดถึงแบบเพลงเลิฟซีนใช่ไหมทุกคนจะพอพูดถึงเลิฟซีนอย่างเงี้ยทุกคนก็สิ่งแรกที่เข้ามาในหัว มันจะเป็นสิ่งนั้น ใช่ครับ แต่คือไม่ได้ให้ทุกคนตีความไปแบบนั้น เพราะว่ามันแบบมันไม่ใช่เจตนาของพวกเรา สิ่งนั้นก็คือคน สิ่งนั้นคือ อาจจะไม่ใช่โดย แบ ต บ รง someone ทำท่าแบบนี้แต่มือไม่ถึง อาจจะแบบ someone make love อยู่อะไรเงี้ยแต่อาจจะแบบเราสามารถตีความไปแบบน่ารักก็ได้ หรือว่าแบบแล้วแต่คนจะตีความ ใช่ครับ ครับโอเค เป้าหมายของแจสเปอร์ของแต่ละคนเลยนะ เป้าหมายของพวกคุณกับวงเนี้ยมีเป้าหมายในใจของตัวเองยังไงบ้างอยากแบบเฮ้ยให้มันสนุกหรือไงเป้าหมายของพวกคุณที่มีต่อวงแจสเปอร์ของแต่ละคน เป้าหมายสำหรับเจสเปอร์สำหรับตัวผมนะครับ ผมรู้สึกว่าผมอยากเห็นพวกเรา 4 คนนะครับ อืม ไปได้ไกลมากที่สุดครับ ได้ไปในแบบในจุดที่แบบ อืม เราเองก็ไม่เคยคิดจะฝันที่จะได้ไป อย่างเช่นแบบเวทีระดับโลก เวทีแบบเวทีที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ
ที่มัน famous อะไรเงี้ยใช่อยากลองไปยืนในจุดนั้น แล้วก็แบบอยากแบบอยู่ด้วยกันทำด้วยกันแล้วก็แบบประสบความสำเร็จไปด้วยกัน ครับ โอ้โหตอบขนาดนี้แล้วที่เหลือเขาจะเอา ฮะ แต่ก็อยากรู้ของคนอื่นด้วยอยากรู้ของคนอื่นด้วย คือสิ่งนี้มันคือสำหรับผมนะมันคือความฝันของผม ถึงแม้ว่าการไปที่อาจจะเคยออดิชั่นมาอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้แบบอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ได้ไปหรือไม่ได้ทำสิ่งนั้น แต่ว่าผมก็ยอมรับว่าถึงแม้ว่าผมจะเข้ามาในวงการก่อนหน้าที่จะแบบมีไลเซอร์มิวสิกอะอย่างน้อยเราก็ได้ลองแล้วรอจนกระทั่งแบบมีวันนี้มันเป็นอีกหนึ่งอย่างเลยที่ผมรู้สึกว่ามันคือความฝันของผม ผมก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งนี้มันจะแบบว่าอยู่ไปได้นานมากน้อยแค่ไหนหรือว่าอะไรเนี่ยแต่ทุกครั้งที่แบบว่าเวลาที่มีงานแจสเปอร์อะไรเงี้ยคือผมไม่เคยซีเรียสเรื่องแบบพูดตรงๆในเรื่องของค่าตัวหรือเรื่องเงิน ใช่ เลย วันนี้ด้วยครับวันนี้ด้วย ขอบคุณมากน้องรักขอบคุณมากน้องรัก จริงๆผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินเลย ผมจะบอกแบบทางค่ายทางผู้จัดการตลอดว่า ถ้าเกิดเป็นแบบกับแจสเปอร์ผมใช้ใจทำเต็มที่ใช่ครับ โคตรเท่อ่ะโอเค คนอื่นซานต้าแล้วกันครับ ของผมอะจริงๆอะจุดเนี้ยมันคือความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมในชีวิตผมเลยแหละจริง ๆ แล้วครับ การได้มีบอยแบนด์เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เอ้ย ผมชอบจังหวะการพูดเอ็นดูจังหวะการพูด เอ็นดูแต่ว่ามันใหญ่สำหรับเขาจริงๆมันใหญ่สำหรับคุณจริง คือจริงๆอะแค่การได้มีวงบอยแบนด์นะครับพี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าความฝันมัน complete แหละแต่ว่าถ้าความฝันจริง ๆ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผมสำหรับแจสเปอร์นะตอนเนี้ยผมเอาคอนเสิร์ตกันแล้วกันพี่ ใกล้ที่สุด มีคอนเสิร์ต แบบใกล้ที่สุด ใช่ครับรู้สึกว่ามันก็ยังเป็น เออ ความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับการได้มีบอยแบนด์การได้ขึ้นไปยืนอยู่บนเวที ใช่ ได้โชว์ กับวงนะ ได้โชว์วงอะไรอย่างเงี้ยครับมันควรจะมีความสุขมาก โอเคครับคุณโอครับ โอ้ยจริงๆ การที่ได้มาอยู่ตรงนี้มันเกินความคิดไปมาก เพราะว่าเราไม่ได้มันนึกถึงตรงนี้ว่าเราจะมีโอกาสได้ทำตรงนี้ แต่พอมันมีโอกาสปุ๊บเราก็อยากทำให้มันแบบตรงนี้มันดีที่สุด แล้วก็แค่รู้สึกว่าอยากให้น้องๆทั้ง 3 คนรวมตัวเองด้วย พอมาอยู่กับพื้นที่ตรงเนี้ยให้มันเป็นพื้นที่ของความฝัน ครับ อยากให้มันแบบเราทำอะไรก็ได้กับตรงเนี้ยให้ตรงนี้มันเป็นพื้นที่สบายใจของเรามากๆ ที่สุด ไม่ว่าเราจะออกความคิดอะไร ไม่ว่าเราจะอยากได้เพลงแบบไหน หรือว่าเราอยากให้ MV เป็นยังไงภาพลักษณ์วงเป็นไง อยากให้ทุกคนเนี่ยได้แบบได้ออกความคิดเห็นของตัวเองได้เต็มที่กับตรงนี้มากๆอย่างเงี้ยเพราะว่าก็รู้และเข้าใจว่าน้องๆอยากทำตรงนี้มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยเวลาที่แต่ละคนมันมีเวลาน้อยมากๆ ครับ แล้วมันนานมากๆแบบโอกาสมันยากมากๆกับการที่จะได้มาทำงานกับวงในตลอดระยะเวลาสมมติว่า1 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยพี่เราได้ ครับ มารวมกัน ยังไม่น่าจะไม่ถึง 20 ครั้งอะพี่ก็เลยอยากทำให้แบบ ใช่ครับ ทุกครั้งที่เรามาอยู่ด้วยกันอะมันเป็นวันที่เราได้ทำสิ่งดีๆ ร่วมกัน ครับ แล้วก็อยากให้แบบพอเราขึ้นคอนเสิร์ตเนี้ยอยากให้มันมีแต่รอยยิ้ม ครับ คือเราจะคุยกันตลอดว่าแบบอยากให้แบบพื้นที่เนี้มันเป็นทั้งความฝันแล้วก็เซฟโซน ใช่ ถึงแม้ว่าพวกคุณต่างคนต่างไปทำงานมาเจอเรื่องแย่ๆมา แต่ว่ามาเจอกันตรงเนี้ยอยากให้แบบรู้สึกมีความสุขที่ได้เจอกัน แล้วคือทุกครั้งเวลาเราขึ้นสเตจด้วยกันอ่ะ ใช่ เราลงมาเราจะคุยกันทุกรอบว่าโหแม่งโคตรมีความสุขเลยว่ะทุกครั้งเลยใช่ไม่เห็นเหรอพี่เราถึงแกล้งเราถึงเล่นกันขนาดนี้เพราะมันคือเซฟโซน ใช่ ที่ คุณเล่นกันไม่หยุดเลยคุณเล่นกันแบบ แย่กันแบบว่า แต่ว่ามันคือเซฟโซนของพวกคุณนะ ใช่ครับใช่ครับ มากๆ คือเราอยากให้ตรงพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนเปรียบเหมือนถังขยะกันพี่แบบไม่หมายถึงว่าเรา เดี๋ยว ไม่ใช่ น่าสนใจมาก ไม่ใช่เปรียบ น่าสนใจมาก แต่เปรียบ ความ พื้น ฝั ที่ น นี้ เซฟโซนและถังขยะน่าสนใจ สำหรับตัวผมนะ เออ ผมจะรู้สึกว่าผมอะจะเอาสิ่งที่ผมไม่ต้องการในชีวิตอะ เฮ้ยดีขึ้นไปอีกหมายถึงเอามาโยนทิ้งไว้ตรงนี้ เพื่อให้ผมสบายใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ วันนี้กูเป็น เหมือนผมเอาความทุกข์ของผมมาเล่าให้พวกพี่ฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ขยะดีเซเคิล แห้ง ขยะแห้ง ไม่ใช่จะหมายถึงงี้ไม่ใช่ แต่หมายถึงว่ามาเป็นแบบพื้นที่ปลอดภัย ใช่ ที่สบายใจ ขอบคุณมาก มีเรื่องหนักเรื่องอะไรมาแชร์กันตรงนี้ ขอบคุณมากที่ยังช่วย นั่งๆ ครับขอบคุณมากที่ยังช่วย นั่งกันไปแบบ4 มุมอย่างเงี้ยก็โยน
อะไรลงตรงกลางก็ได้ให้มันทิ้งไว้ตรงนั้นเนี่ยความเครียดหรือว่า ความเหนื่อยอะไรก็โยนมันทิ้งไว้ตรงนั้น แต่ผมสังเกตเห็นแหละว่าพวกคุณแบบว่าผ่อนคลายกันจริงๆ แบบอยู่กันเอง4คนเหมือนเล่นกันเหมือนแบบพวกคุณไม่ค่อยมีเวลาเล่นอ่ะ ถ้าเป็นพูดตามแฟกต์ก็คือเราไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะได้แบบได้ enjoy หรือใช้ชีวิตเท่าไหร่ในช่วงนี้เพราะต่างคนต่างมีหน้าที่ต้องทำแล้วก็งานที่ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือการเจอกันมันเหมือนกับว่าคือมันเหมือนเอามันมาเจอความชอบตรงกลางด้วยกันก็คือในเรื่องการเพอร์ฟอร์มกับการเต้นแล้วก็จะเอาสิ่งนั้นอะความทุกข์ทั้งหมดอะทิ้งไปแล้วก็มารวมตรงนี้ว่าแบบให้มันเก็บความสุขให้ได้มากสุด เจอกันมันก็จะเหมือนบูตเอเนจีในการทำงานด้วย ครับ มัน ดี เหมือน นะ แบบเติมไฟให้กันแล้วกัน ดี ครั นะ บผม ดีนะนั่นเป็นพื้นที่ที่ดีขึ้นกัน ครับผม โอ้โห มาเจอพี่ผมก็เติมไฟเหมือนกัน มาเจอผมบ่อยๆเลยนะกันอะ ได้เลย พวกคุณเรียนรู้อะไรซึ่งกันและกัน อยากรู้แบบว่าคุณเรียนรู้คุณจุงแบบว่าเรียนรู้พี่อู๋ยังไงอะไรอย่างงี้เป็นอยากรู้ว่าคุณได้อะไรจากที่นอกจากเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้ว ครับ เอาของอูก่อนไหม คุณหนูก่อนเลยครับ ของอูเรียนรู้จากน้องๆทุกคนเลย ครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ อืม มันดีฟทอล์กกัน อืม อูจะอยู่ตรงกลาง คุณอยู่ตรงกลาง พวกมันทั้งหมด ทำไมสถานการณ์มันคือเรื่องราวมันเป็นไง มันไม่คุยกัน อ๋อเหรอ ใช่ เวลามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคนหนึ่งก็จะมาคุยกับอู อ่า แล้วอีกคนหนึ่งก็จะมาคุยกับอู อ่า แล้วพอเอาไปลงกลุ่มปุ๊บแล้วไอ้คนหนึ่งก็จะโทรมาหาอูอย่างเงี้ย โอ้จริงๆวันนี้ผมสัมภาษณ์คุณคนเดียวก็ได้ดิแค่นั้น ได้ เรื่องราวมันรวมอยู่ที่คุณ เราต้องมีทั้งหมดครับ เออ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีอูทำให้รู้ว่าการคุยกันมันมีประโยชน์มาก อืม ๆแล้วก็การได้รู้มุมของกันและกันอย่างเงี้ย อืม เราต่างพ่อต่างแม่เนาะเรามาจากแบบต่างพื้นที่ของกันและกันอย่างเงี้ย ครับ เรามีนิสัยคนละแบบ เราเกิดมาจากคนละที่เกิดมาคนละจังหวัดอย่างเงี้ ครั ย บ เราเจอมาคนละแบบ อืม เราก็แบบพอมารู้แล้วว่าแบบแต่ละคนมันก็ไม่ได้เหมือนกันไปทั้งหมดอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าพอเราได้คุยกันเราปรับความเข้าใจกันเรา อืม มานั่งมองตากันจริงๆอย่างเงี้ยทุกอย่างแบบตัดออกไปหมดเลยเหลือแค่เรื่องความฝันอย่างเดียวว่าแบบสุดท้ายแล้วเรามีความฝันตรงกันอย่างเงี้ยแล้วคุยกันให้เข้าใจว่าแต่ละคนต้องการอะไร แล้วก็ไปในทิศทางเดียวกัน ถ้ามีอะไรหรือว่าแบบไม่สบายใจตรงไหนแค่พูดกันตรงๆอย่างเงี้ย อืม เราสามารถพูดกันได้ เพราะว่าเราทีมเดียวกัน ครับ อืม ใช่ คือมันเหมือนเป็นสิ่งที่แบบที่ผมเชื่อว่าเวลาคนเราที่มันมีความฝันเหมือนกันอ่ะ ครับ มันจะมีโกปลายทางที่เหมือนกันแน่นอน อืม แต่ในระหว่างทางอะมันอาจจะมีสิ่งที่มันไม่เหมือนกันบ้าง ครับ ซึ่งสิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่แบบผมว่า อืม มันก็เป็นเรื่องที่เราได้เรียนรู้จากกันและกัน แล้วก็ต้องคุยกันว่าโอเค ในความฝันของคุณอ่ะคุณเซตโกไว้แบบนี้ แต่ว่าคุณอยากทำอะไรบ้างในการที่จะไปถึงความฝันของคุณอะไรเงี้ยพอต่างคนอย่างที่พี่บอกว่าพอต่างคนมันต่างแบบ แต่ละความคิดอ่ะมันเลยต้องมาหาตรงกลางแล้วก็ไปด้วยกันเพราะมันทำงานแบบเป็นงานกลุ่มไม่ใช่งานเดี่ยวของใครนะครับผม โอเค คนอื่นบ้างครับได้เรียนรู้อะไรจากจุงแบบกับเนี้ยแจสเปอร์ครับคุณ เรียนรู้อะไรเหรอใช่ไหมผมรู้สึกว่าเราต้องแบบเขาเรียก เรี ว่าย นรู้แบบเวลาทะเลาะกันแล้วก็คืนดีกัน ทะเลาะแล้วก็เรียนรู้ว่าแบบเวลามึงกับปอนคุยกันแล้วแบบกูรับโทรศัพท์มึงได้ตลอดทุกเวลาอย่างเงี้ย ก็คือแบบ โอเค คือเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันดีกว่า อ่า คือแบบรู้สึกว่า ใช่ แต่ผมรู้สึกว่าคีย์หลักๆของแบบการอยู่ร่วมกันมันคือ conversation จริง อืม ๆการแบบสื่อสารกันอะไรเงี้ยบางครั้งแบบพอขาดการสื่อสารปุ๊บ อืม เราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเราคิดยังไง มีแต่แบบมวลบางอย่างที่แบบเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ใช่ แต่จริง ๆ พออย่างที่เขาทุกคนบอกเลยว่า พอมานั่งคุยกันจริงๆแล้วอะคือต่อให้ทุกคนจะแตกต่างกันสุดท้าย สิ่งที่มันพอคุยกันแล้วอะ อืม เราเข้าใจเขาเข้าใจเราทุกคนมีความฝันสุดท้ายจุดมุ่งหมายของพวกเราคือมันคือที่เดียวกันจริง ครับ ๆใช่ อืมมันคือความฝันเดียวกันเนาะ ใช่ครับ โอเคครับ ครับ ตาครับ ก็มันก็คือการทำงานร่วมกันเนาะพี่เพราะว่าปกติอะเราจะไม่ได้เราก็จะทำงานแบบอุ้ยโอ้โดนไมค์ ครับอย่างที่บอกไปคือระหว่างทางเราคุยกันบ่อยมาก เราดีพอกันบ่อยมากจริงๆครับ มากๆเลยครับ ครั้งล่าสุดนานเท่าไหร่ ครั้งล่าสุดนานนะคุณคุยกันทีนานนะที่ทอล์ก เป็นชั่วโมงเลยครับผมก็คือเวลาซ้อมยิ่งมีน้อยอยู่แล้วสมมติเวลามีซ้อม2 ชั่วโมงได้ 2 ชั่วโมงนะ ก็อย่าไปบอก แล้วเป็นเวลาที่แบบปกติเวลาซ้อมกันนะพี่มันจะมีแบบบางวันก็เป็นบางวันก็2 คนบางวันก็3 คนบางวันคนเดียวอย่างเงี้ยคือน้อยมากที่จะมี 4 คนพร้อมกัน แต่เราเลือกที่จะเอาเวลานั้นอะมา ไปคุยกันครับ คุณคุยก่อนซ้อมหรือว่าซ้อมเสร็จแล้วค่อยคุย คุยก่อน คุยก่อน ซ้อม พี่
priority คุณชัดเจนมาก ใช่ ถ้าซ้อมเสร็จปุ๊บจะอยากกลับบ้านทันที ก็คือสมมติมันมี มันจะได้ 2 ชั่วโมงอ่ะ ไม่ขาด ก็ดิฟทอล์กกันไปแล้วชั่วโมงครึ่งชั่วโมงซ้อมแล้วก็เดี๋ยวกลับเลยไม่มีเล ก็ ท ผลงานก็เป็นอย่างที่เห็นนะ เฮ้ยโอเคอยู่แต่ว่าผมมีคำถามจากผู้โชคดีแล้วกันครับ ครับ หนึ่งคนที่จะได้ ครับ ถามคำถามในช่วงไลฟ์ครับ ครับ ส่งคำถามมาว่าแจสเปอร์เนี่ยมีแพลนจะทำเพลงช้าที่เน้นแบบโวคอลไหมเน้นแบบเสียงร้องเนี่ยอะไรเงี้ยมีแพลนไหมครับ โอเค จุงไงดี หรือว่าผมตอบแทนก็ได้ยังไม่ถูกกันนะครับดูจากสายตาแล้ว คือสิ่งที่ผู้ใหญ่วางเอาไว้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันจะมีทุกอย่างที่ทุกคนต้องการอยู่แล้ว ครับ อ่าทุกคนต้องการเพลงเร็วหรือไม่ ทุกคนต้องการเพลงช้าหรือไม่มันมีอยู่แล้วแน่นอนครับ แค่ดูกันว่าแบบมันจะออกมา เป็น ช่วง เวลาไหนอยู่ ใช่ แล้วในปีนี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็จะได้เห็นหลาย ๆ อย่างที่แบบเราคิดไว้ด้วยนิดนึงกับผู้ใหญ่คิดมาให้ด้วย ใช่ อะไรอย่างเงี้ย คือพวกผมอยากทำเพลงช้าอยู่แล้ว เพราะว่ายิ่งล่าสุดพวกผมไปเห็นแฟนๆเขารีทวิตกลับมาใหม่ เพลงแอบรักไม่ทำให้ใครตาย ที่ไปร้องในไลเซอร์คอนเสิร์ตแล้วแฟนๆชอบอย่างเงี้ยก็ยิ่งแบบเติมไฟให้พวกผมว่าแบบอยากทำเพลงช้าแล้วก็แบบเป็นแบบสายร้องให้แฟนๆได้ฟัง หรือว่าจะเป็นแบบ slow rap อะไรอย่างงี้ ใช่ อ่า จริงๆอยากโชว์ slow rap อยากโชว์เสียงปอนด้วยจริงๆเขาไม่เป็นคนไม่มั่นใจในการร้องเพลงของตัวเอง ใช่ไม่มั่นใจเลยตอนนี้ แต่ว่า ไม่มั่นใจแล้ว เขาไม่รู้ตัวว่าเขาจริงๆเขาร้องเพลงดีมากเหมือนกัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เฮ้ยนี่ยังไม่มั่นใจอีก ค่อยๆฝึกค่อยๆฝึก ค่อยๆฝึก ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไหนบอมพอดิ มาเป็นกิ้งก่าทอม ดูว่าไก่คุณชอบจับเนื้อจับตัวจับอะไรกันนะแต่ว่าชอบ จริงๆ เล่นคอเล่น อยู่หลัง ว หลังกล้องมันจะเป็นอย่างเงี้ย ชอบ พี่ ชอบสกินชิปพี่ พวกคุณแบบว่านี่เดี๋ยวก็นวดดึงกระตุกคอหอยอะไรบ้าง ไอ้เนี่ย เรื่องสกินชิปนี่ต้องถามพี่ปอนครับ ใช่ไอ้ คนเนี้ยโหอยู่ห่างคนอื่นไม่ได้เลย โอ้ คนนี้ เอวไอ้นี่ก็ชอบเดินมา ค ก่อ รั้งแรก น ที่คุณกรณ์เขาไปสกินชิปคนอื่นเขาจับส่วนไหนเขาจับทำไม แล้วมันเป็นยังไงวะ ยังไง ผม ดีอะ อยาก เอว รู้ เอ ขึ้น ว มา เอวปอนชอบที่เอว ใช่คนนี้ ปอนชอบแบบ สมมติสัมภาษณ์อยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่เขาจะชอบมาแล้ว ชอบจี้ บาละจีบาละจี โอเคเดี๋ยวปอนต้องเล่าเรื่องนี้ ส่วนสตาร์ก็มี เอาเหรอไม่เดี๋ยวคุณต้องเล่าเรื่องนี้ แต่ว่าตรงไลฟ์ครับเสียดายด้วยนะครับ จบแล้วนะครับ ไปติดตามต่อนะครับโอ้โหในเต็มๆครับในกระดันยูทูไนท์ครับ ว่าปอนเขาชอบไปจับอะไรยังไงครับ โอเคครับ ขอบคุณช่วงไลฟ์ปรบมือให้กับช่วงไลฟ์ด้วยครับผมเมื่อกี้คุณจะเล่าใครชอบสกินอะไรยังไงนะ พูดอย่างเงี้ยคนไลฟ์คนที่ดูไลฟ์อยู่เขาจะคิดไอ้ปอนยังไง ไม่คือผมเป็นคนชอบแกล้ง ไม่แต่ผมอยากรู้ไง เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งแรกอ่ะคุณก็เพิ่งรู้จักกันนึกออกป่ะ ครับ แล้วคุณเดินเข้าไปเฮ้อย่างเงี้ยหรือว่า ไม่คือถ้ามันไม่สนิทผมก็ไม่คุยครับแต่ว่า มันเป็นจุดที่สนิทกันก่อน ไม่คือแบบผมก็จะแกล้งๆเดินไปแล้วอย่างไอ้ซันต้านี่โดนประจำเลย เพราะว่า แล้วเริ่มผ่อนคลายแล้ว เพราะว่า แหมไม่ไลฟ์แล้วสบายตัวเลย เมื่อกี้โอ้ยอุตส่าห์เก็บทรงตั้งนานถึงเวลาของกูแล้ว เมื่อกี้ก็ว่านั่นไหลแข็งเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้นี่ผมหนีไลฟ์ปุ๊บนี่ ผมจะบอกว่าบางทีที่นี่มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันคือเอ็กซ์คลูซีฟสำหรับคนที่ได้ดูที่นี่จริง เพราะบางทีเนี่ยบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้ออน ใช่ครับ เช่นเรื่องราวต่อเลย คือผมอะแบบชอบแกล้งซันต้าเพราะว่าเวลาเรายืนเราจะยืน JASP ใครยืนข้างกูโดนแน่ แล้วพอไอ้ต้าโดนมันก็จะส่งมาหาอู ครับผม ส่งกันต่อไป ใช่ แล้วอูก็ส่งไปหาจุง โดนคนสุดท้าย แต่จุงไม่มีคนให้แกล้งต่อ ก็เลยเป็นตัวโดน มัน ใช่ ก็เลย ครับ วนกลับมาที่เดิม แต่ซานต้าก็มีนะ เอาเหรอ เห็นอย่างนี้ ซานต้าก็มี มีนะ มีอะไรครับ คืออย่าให้แบบใครใส่กางเกงวอร์มมาซ้อมเต้นนะ จริง อันนี้ได้เหรอไอ้บอล ได้ เอ้ามันก็เป็นเรื่องราวสนุกๆ โอเค ของที่แบบไม่ได้มีใครรู้ โอเค แบบนี้ ได้ ก็ซันต้ามาแล้วใคร กู ใส่ จะ กางเก ได้ ง พูดเลยว่ากูเจออะไรบ้าง พูดได้แต่อย่าพูดหมด ได้ ใคร ยิ่งอยากรู้เลยอย่างเงี้ย อันเนี้ยใครอยากฟ้องเลย ใครไปโอมา ให้ปอนเล่าให้จบก่อนนะ ฟ้องมาเลย คือใครใส่กางเกงวอร์มแล้วผูกเชือกไม่ดีอ่ะเตรียม ร้อยเลยเหรอ มาแล้วเงียบๆจะดีแล้วก็ เอาหน้าแกล้งเป็นสะดุด แล้วประเด็นคือไอ้จุงอ่ะ ชอบใส่กางเกงวอร์ม ไปพี่ ไม่แล้วผม แล้วหัวนั่งพักตอนนั้นเนี่ยซ้อมเหนื่อยมากนั่งขอพูดเลย ยังไงนะคุณจุงใส่ ไม่ เกง แล้ว วอร์ม มึงว่าคือผมอะผมก็ชิลไงนึกออกไหมว่า อยู่แล้วชอบถอดเสื้อ ผมชอบต่ออยู่แล้วไงนึกออกไหมไม่พี่
แล้ววันนั้นน่ะ ครับ ใครจะไปรู้ว่าไม่ผูกเชือก แล้ววันนั้นแหละใครจะไปรู้ว่ามันจะมาถอด คือเอา นั่ง สมมติกระจกให้พี่อู๋เนี่ยพี่อู๋นั่ง เนี่ย ติดกระจก นั่งติดกระจกนั่งอย่างเงี้ยอูนั่งแบบเหนื่อยมากไอ้จุงมันมายืนซ้อมเต้นข้างหน้า ส่องกระจก ไอ้ตาถอดกางเกงพี่คิดว่าตรงหน้าผมมันคืออะไร โคตรตลกอะตอนนั้น แล้วเรียกชั่นคนโดนถอดอะปกติสมมติโดนถอดปุ๊บจะอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ ของคุณเป็นไง ของผม ไอ้จุง อ๋อเหรอ ไอ้จุงไอ้จุงมายืนอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่อูอยู่ตรงนี้เหรอพี่ เดี๋ยวแล้วพี่อู๋ทำหน้ายังไง ไม่ตอนนั้นอะมันมี2 รอบ เชื่อสนุกกับตอนไลฟ์เยอะเลยว่ะ รอบแรก รอบใช่ รอบแรกอะจุงไงอุ้ยกันโคตรตลกเลยรอบแรกอุ้ยแต่รอบ2โดนนิ่งๆยืนนิ่ง รอบแรกยังไม่ทันตั้งตัว เรา มันมีรอบ3พี่ มีรอบ3อีกเหรอ ไอ้นี่โมโห มึงอยากดูนักใช่ไหมไม่เอ็มแล้วหวยไทยใครอยู่หน้ามัน คุณนะ แต่พี่เดี๋ยวบอกก่อนว่ามันไม่ได้ถอดทั้งหมดนะครับ มันยังมีอยู่นะ ไอ้ก็แล้วจะบอกว่าไอ้จุงมันชอบใส่บ็อกเซอร์ มีบ็อกเซอร์อยู่ มันเป็นกางเกง มีสองชั้น มันเป็นกางเกงซับเป็นกางเกงซับ คนที่มึงชอบใส่บ็อกเซอร์ คือพวกผมก็รู้แหละว่าแจ๊ดเปอร์สนิทกันแต่ก็ไม่คิดว่าจะสนิทกันขนาดนี้ มึงเลย จุดไหนวะคุณไปสนิทกันถึงขนาดดึงอะไรหมายถึงว่าจุดไหนที่คุณเริ่มสนิทกันเพราะว่าดิฟทอล์กหรือว่าเหตุการณ์ไหนที่แบบ ผมว่าที่เรารู้จักกันมา นี่ นา ไง นเรารู้จักกันมานาน ไอ้นี่เลยไอ้มิวสิกคอนครั้งแรกที่เราไป ญี่ปุ่นอ่ะ ญี่ปุ่น ที่เราอยู่ในห้องด้วยกัน4 คน แล้วที่เราไลฟ์เราพูดไปเรื่อยอะไรใช่ไหม 4 ที่เดิน ใช่ จุดนั้นเลย ใช่ครับพี่ จุดที่เราได้แบบลองใช้ชีวิตด้วยกันแบบ3 วันติดด้วยกัน ใช่ครับ คือไม่อยากให้มีอีกแล้ว ไม่แต่ว่าผมว่าด้วยความที่พวกเรา4 คนอ่ะสนิทกันมานาน รู้ คือ จักกันมานาน ตอนแรกผมกับจุงก็ไม่ได้แกล้งกันนี้หรอกแต่ว่าคือเราก็รู้จักกันมาตั้งแต่โอ้โห5-6 ปีแล้วตั้งแต่ 2021 อะไรเงี้ยส่วนซานต้าจริงๆแล้วผมรู้จักตั้งแต่ 2021 แล้วเหมือนกันตั้งแต่ก่อนน้องไปเกาหลีอีกใช่ก็สนิทกันชอบเต้นกันมาก่อนอยู่แล้วอย่างพี่อู๋ก็รู้จักกันมานานแล้วเพราะว่าพี่อู๋เข้ามาแล้วก็เหมือนมีโอกาสได้เจอได้คุยกันเลยอะไรเงี้ยพอการมารวมกันมันเลยไม่ใช่เรื่องยากที่จะสนิทกันแบบเร็วขนาดนี้ ตอนใหม่ๆ คุณรู้จักกันแบบยังไงอ่ะหมายถึงว่าเอ้ยคนนี้มันเป็นแบบนี้ยังไงแบบ ผมรู้จักซานต้าตอนมันได้มีงานหนึ่งน่าจะเป็นงานอะไรวะงานขบวนไพมันนะครับน่าจะใช่แล้ว อ๋อ ก็ ใช่ อยู่บนรถกับซานต้า2 คนแล้วก็เต้นด้วยกัน ที่เต้นน้องๆ คุณเริ่มรู้จักกันก็เต้นด้วยกันแล้ว ใช่เต้นดองๆเลยครับตอนนั้นน้องไม่ค่อยพูดด้วย จริงๆซานต้านี่อินโทรเวิร์ดโคตรๆ ใช่นึกว่าน้องเป็นคนเรียบร้อยครับ ผมไม่ค่อยกล้าพูดกับใครครับใช่จริงๆผมก็เป็นคนเรียบร้อยนะพี่ เหรอ แต่ว่าที่ผมฟังมาไม่ค่อยนะ มึงไม่พูดหรอกแต่มึงเป็นการกระท เน้นแอคชั่น คือรู้จักกันมานานแล้วแหละ มันก็เลย ใช่ครับ มีจุด ใช่ครับ ที่แบบว่าเห็นกันมารู้จักกันมาแล้วมันก็เลยสนิทกันง่ายขึ้น ใช่ ด้วย เห็นกันมากไป หมายถึง ำบ้าง แต่ผมว่ามันเร็วมากๆจริงๆที่แบบว่าพวกเราสนิทกันอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าผมว่าจุดหนึ่งเลยที่ทำให้เราสนิทกันเร็ว เพราะว่าโกเราเหมือนกัน ใช่ คุยกันมันก็เลยง่ายไปหมด มันได้เล ส ย นิทกันเร็วๆแล้วพี่2 คนนี้แกล้งกันประจำเลย2 คน เร็ว โอเค อ่ะ พูดถึงเรื่องนี้ผมอยาก อันนี้ไม่ได้ ครับ เกี่ยวกับเรื่องความสนิทของพวกคุณแล้ว อ่ะ ทีมผมเขาบอกว่าพวกคุณเนี่ยเป็นวงที่ชอบทำท่าเต้นตอนจบแบบเป็นแบบ ending fairy อะไรอย่างเงี้ย ครับ แบบไม่เหมือนใคร เช่นเพลงเลิฟเนี่ยคุณแปลงร่างเป็นมาสไลเดอร์กัน จริง ๆ แล้วอ่ะเพลง Love Scene อ่ะ มันจะมี เฮ้ยจริงที่นี่จะได้เห็นเป็นที่แรกเพราะเราจะต้องโดนขอให้ทำแน่นอน ใช่ จริงๆมี ใช่ เหมือน ว่า เสียงในหัวคุณอยู่ในใจผมเลย ใช่ต้องขอให้ทำแน่นอน ผมรู้ใจพี่ปะล่ะ เออ กระตันยูกระถาง เฮ้ยแจ็คเปอร์รับเพิ่มอีกคนปะ รับพี่ เฮ้ยรับพี่ โอ้โห กูไม่ไหวแล้วครับ ดูสภาพผมด้วยอย่างกับโดเรมอนกิ้ง โอ้ยเฮ้ยได้ พี่ก็บอกว่ากูต้องเลี้ยงลูกก่อนนะ ใช่ จริงๆมีท่าจบที่พวกผมคิด ยังไง ว้ ท่าจบที่พวกคุณคิดมันเป็นยังไง อ่ะเรียนยืนเรียน เอาโชว์เลยดีกว่าปรบมือเลยดีกว่าเห็นที่แรกเลย สมมติ ใครอยู่ตรงไหนวะ ผมจำได้ว่าผมจะอยู่ตรงข้างหลัง เอาผม พี่ ผมอยู่ อยู่ข้างพี่ ไม่ตอนแรกตอนจบอะเรามายืนเรียงกันดิ ใช่ เรายืนเรียงกันลากกระดาน ต ไง อนแรกเรายืนเรียงหน้ากระดานก่อน จำได้ แล้วก็ ว่า ผมก็ ผมอยู่ มาตรงกลางตรงนี้ ฮะ ผมมาตรงกลางตรงนี้ เรา เสร็จ เต้นด้วยนะ เต้นเสร็จปุ๊บแล้วผมก็ถอยลงตรงนี้ ปึ๊บเราเป็น อ๋ หน้า อก ระดานแล้วพี่อยู่ตรงนี้ ตาต้าอยู่ อ๋อแล้วโอเคมันอยู่เป็นอย่างนี้ ก็ มาท่าจบ มาไหนท่าจบวะ มา3 2 1 ได้เล็กเอาเลิฟซีน ไม่ไอ้
ริงๆแล้วตอนเราซ้อมกันอ่ะ ครับ เราทำแบบนี้ทุกรอบเลย ใช่ครับ ไม่เคยทำท่าคือตอนจบจริงๆมันคือ อันนี้ แต่ว่า เรา เราไม่เคยทำท่านั้นเลยตอนซ้อม ใช่ ตอน เราเป็น MV เขาขอให้จริงจังก็เลย L ทำ O V E คิดกันเองพี่ภูมิใจมากครับผม ดูตาผมเนี่ยลอยแล้วอ่ะ พี่ลองนะพี่เลิฟ ลอ ซี ง น ลองไหมครับ แล้ว ได้ เพลง ได้ แรกๆพี่นอนกันพี่นี่ โอเคพี่ ลองไหมครับพี่ ผมไปกับพวกคุณเลย ได้ครับพี่ ใจเล็กเอาเลิฟซิน คือหลาย ๆ คนเขาจะคิดว่าพวกผมแบบเป็นวงดูโตดูเซ็กซี่ แต่ว่าสิ่งที่ผม ที่ ได้ น่าจะ ได้เจอมา เห็นแล้ว ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ผู้คนพูดเอาไว้ ผมเห็นพวกคุณเต้นกันเก่งครับ ผมมีเกมเล่นๆง่าย ๆ ครับ ครับ พี่ไม่เข้าสมุดเกมหรอกแสดงว่ามันก็จะจบแล้วอ่ะ พี่ มันมี2-3เกมมันมี เขา 2-3 เขาเคยมารอบหนึ่งใช่ไหมครับ ใช่ครับ พี่รู้ไหมว่าเขาขี้งอนมาก จริงเหรอคุณขี้งอนเหรอ ผมขี้งอนที่สุดแล้วไหนลองซิไหนดูสคริปต์ แต่ตอนนี้เป็นซันต้าที่ขี้งอนกว่า ใช่ครับ ใช่ ตอนนี้ตั้งงอนปอนอยู่ งอนแล้ว โอเคยังมีอีกเยอะขอบคุณ ปอน อ๋อมีเยอะไม่งอนละ ไม่มึงงอนน้องอย่างน้องงอนอยู่ ซันต้างอนตลอดเวลาเลย จริงเหรอหมายถึงพวกคุณงอนกันเหรอ ซันต้างอนเลยปอน งอนเรื่องอะไรอ่ะ ชอบแซวกันเล่น อ๋อไม่ได้งอนกันจริง ไอ้จุงก็งอนอยู่ตอนนี้ เอาเหรอ พี่อู๋ก็งอนครับ ใครเงียบๆนี่โดนแซวแล้วงอนอะไรปะ อ๋อ เนี่ย เหรอชอบแล้วจริง ๆ มีงอนกันจริงๆปะ ไม่มี ไม่มีเลยครับ ไอ้ปอนงอนช่วงหนึ่งซ้อมเพลงเทสออฟไอ้ปอนงอน เอาเหรองอน โอ้ ใช่ มันจะมีท่าหนึ่งที่ต้องเต้นท่าเบรกแดนซ์แล้วปอนมาช่วงนั้นเหมือนปอนแบบมีเวลาซ้อมเยอะ ว่างก่อนหน้า ใช่ ว่างก่อนที่ทุกคนจะมา ใช่ แล้วปอนแบบได้ซ้อมเยอะมาก ปอนท่าเป๊ะอยู่คนเดียว สุดท้ายปอนไม่ได้เต้นท่านั้น ซึ่งเป็นท่าที่เป๊ะไปแล้วเลยเหรอ ใช่ว่าผมมาก่อนเนี่ยเพราะว่าคือคิวผมไม่ตรงกับพวกเพื่อนๆเพราะว่าตอนนั้นเรามีถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย ใช่เขาปอน เขาก็เลยงอน ปอนเดินเข้าเราบอกว่าไม่ปอนเนี่ยบล็อกกิ้งนี้ปอนไม่ได้เต้นนะ เดี๋ยวปอนจะได้ไปเต้นท่อนอื่น ปอนพูดว่าทำไมผมไม่ได้เต้นอ่ะพี่